ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับที่ได้เปิดงานอย่างเป็นทางการของเราในครั้งนี้ด้วยครับขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณสรัญญาตรีรัชตะพงศ์ครับประธานชมรมไทยบริการท่องเที่ยวภาคเหนือนะครับที่ได้เกียรติขึ้นมากล่าวต้อนรับและก็กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการครับพร้อมกับการแสดงที่สวยสดงดงาม A World in Bloom ขอเสียงปรบ